สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชบาบ้านทุ่งชาแนลค่ะก่อนนอนคืนนี้ชบาขอเก็บภาพมุมสูงจากของคอนโดที่ชบาได้อาศัยอยู่มาฝากทุกๆคนนะคะภาพจากมุมสูงนี้มองลงไปแล้วกรุงเทพที่เราอาศัยอยู่นี้ก็สวยดีนะคะปกติแล้วชบาไม่ค่อยที่จะมีเวลาได้ขึ้นมาเก็บภาพมุมสูงของคอนโดเลยค่ะตั้งแต่อาศัยอยู่ที่นี่มาเกือบ10 ปีไม่เคยได้ขึ้นมาเลยนะคะบนดาดฟ้าของคอนโดและวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ชบาได้ขึ้นมามองลงมาแล้วเห็นภาพวิวสวยมากก็เลยอยากจะเก็บมาฝากทุกคนนะคะเดี๋ยวที่ชบาถ่ายนี้เป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงวันค่ะ